ถานีท่าเรือน้อยผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีท่าเรือน้อยก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับรถได้ออกจากสถานีท่าเรือน้อยไปแล้วเป็นรับส่งผู้โดยสารที่ท่าอยู่รถทุ่งทองสถานีกาญจนบุรีท่าอยู่รถสถานีตลอดทางจนสุดสถานีน้ำตกครับ